วัสดีค่ะน้ำนกค่ะนกเป็นแบบนี้ค่ะหนูสร้างนกเหรอคะ ใช่ค่ะอ๋อ มีจมูกมีหาง ปีกเหรอคะปีกค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นหางมันค่ะ อ๋อ อันนี้คือตัวมันค่ะ เนี่ยมันบินได้ด้วย อ๋อ ค่ะ บินได้ด้วย ต้องบินภาษาบินเดี๋ยวว่าร่วงเลย อุ้ยล่วงอย่างนี้เหรอคะ ค่ะร่วงอย่างนี้เนี่ยเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยววีเจงงไหมวีเจงงไหมลูก น่ารักจังเลยค่ะ จินตนาการ เป็นพิมพ์บีไม่ใช่นกค่ะ อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่าเป็นนกไงคะมีเลโก้อันนี้ด้วยค่ะ มีบ้านด้วยค่ะ นี่ไงค่ะเดี๋ยวมาสร้างกันเลยอันนี้คือแว่นนะคะที่ใส่แบบนี้ค่ะ โอ้โห สวยเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ กันตอดอะ อะไรคะ กันต้องใส่แว่นนะ อ๋อ กันแดด ไม่ใช่กันดอด กันแดดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แม่ก็งงกันดอดคืออะไร อันนี้มันเป็นลูกบอลนึงอันนี้มันเตะได้ค่ะ ค่ะ อันนั้นเตะโยนแบบนี้ได้ค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ